ถ้าใครคิดว่าชีวิตของเราเนี่ยมันว่างเกินไปก็จัดเจอรี่ V23 ไปสักคันนะพี่ๆนะเสร็จแล้วก็เอาไปลุยไปหาที่ห้วยหนองคลองบึงหรือว่าทางที่มันเป็นแบบโหดๆอะไรแบบเนี้ยทางพวกโคลนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลงไปนะแล้วก็หาวิธีขึ้นแล้วก็ขับไปนะฮะเพื่อให้ชีวิตเราเนี่ยไม่ได้ว่างจนเกินไปอย่างพี่คันเนี้ยนะฮะก็เอาไม่รู้เขาแหละนะฮะอารมณ์เปลี่ยวๆเหงาๆนะฮะนึกอะไรไม่ออกก็บอกทางดินทางทรายแล้วก็ทางโคลนได้แบบไหนก็เลือกได้ตามสบายเพราะว่าเชอรี่ V23 คันเนี้ยไม่ว่าจะตอนกลางวันกลางคืนมันก็ไปได้ตามทุกสภาพถนนนะพี่ๆนะอยากได้แบบนี้ให้รีบซื้อรีบจัดรีบจองเพราะว่าตอนนี้จอง 1,000 บาทเขาแถมตั้ง 10,000 บาท